คุณก็น่าจะสงสัยว่าผมทำคลิปนี้มาทำไมผมกำลังสงสัยว่าทำไมเจสันไมล์สโตนสิทำไมเพลงเฟส1ผมไม่ได้ยินผมเลยจะลองดูว่าสกินไมล์สโตนเจสันมันหายจริงๆหรือเปล่าจะมี4ตัวสีสกินที่จะลองคือเจสันไอเด็กเปรตตัวสีแดงจอห์นโด X1 สกินคือเจสันไมล์สโตน4มอร์ฟิโอโซโยเซฟผู้ถูกทอดทิ้งแฟนาลืมบอกไปว่าน้องผมเปิดเสียงแบบ 300% มันอาจจะดังหน่อยแต่เพื่อให้ว่าได้ยินจริงไหมได้ข้อสรุปก็คือเจสันไมล์สโตน4เสียงเฟส1หายจริงๆถ้าเทียบกับตัวอื่นผมไม่มีอะไรพูดแล้วแค่นี้แหละ